ครับผมเป็นไงบ้างครับ ครับก็ดีใจอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่เราออกมาจากลิฟต์เนี่ยก็คือคนแบบเขาเรียกเป็นแบบเป็นเขาเรียกรันเวย์อ่ะเป็นรันเวย์คือแบบว่าปล่อยเราเดินแล้วก็ทุกคนเต็มหมดเลยครับก็เป็นภาพที่สวยงามมากแล้วก็ตอนที่เราขึ้นบนเวทีก็เห็นแบบว่าชั้น2ชั้น3ก็เต็มเหมือนกันเนี่ยก็สุดยอดมากๆผม ครับดีใจครับผมเพราะว่าก็ดีใจทุกครั้งแหละที่ได้ร่วมงานกับน้องแล้วก็ได้ร่วมงานกับ Canary นะครับผมเพราะว่า Canary ก็เป็นแบรนด์ที่เวลโนนอยู่แล้วแล้วก็ดีใจที่แบรนด์เลือกผม2คนครับ อย่างกิจกรรมบนเวทีเป็นไงบ้าง10 คำถาม ก็สนุกดีครับ มีคำถามไหนยากจะ หรือว่ามีคำถามไหนที่อยากขยายคำตอบ นี่ไหมอ่ะ โอ้โหอยากให้คำตอบก็จริงๆก็อยากให้คำตอบไหมก็บางอย่างก็ยังพูดไม่ได้เหมือนกันครับแล้วก็ยังเก็บไว้ในแบบยังเก็บไว้ในใจอยู่ พูดไม่ได้เท่ากับพูดไปแล้ว พูดไปแล้ว ไม่ก็ยังมีบางอย่างไงใช่แบบว่าไม่พูดเดี๋ยวหลุด เหลืออยู่นิดนึง ใช่ประมาณนั้น แล้วก็อย่างที่พูดออกไปแล้วก็คือ ก็ตามนั้น ก็ตามนั้นเลย ครับผมใช่ เอาไปตีความตอบกันเองได้ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องลิฟต์พูดถึงเรื่องปาก ครับ เป็นไงคะปากมันยังไงครับมันนิ่ม ตอบว่าอย่างเงี้ย เป็นไงบ้างคะ ไม่ปากเราชุ่มชื้นอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ลิปตลอดเวลาครับผมใช่เราไม่ปล่อยให้ปากเราแห้งเลย ไม่ได้ถามปากถามปากวิลเลียมว่าชุ่ม ว่า ชื่นไหม ชุ่มชื้นปากของเอ็กซ์ชุ่มไหมคะ เท่าที่เห็นก็ชุ่มชื่นนะครับ อ ถามใครนะ แล้ว นี่ไม่หมายถึงว่า วิลเลียมแปลได้ แปลได้ ปากเป็นยังไง คือชุ่มชื้นอยู่แล้ว เพราะว่าเขาใช้ sleeping mask ด้วยที่แบบเป็นลิปเลยแล้วก็แบบว่าเวลาตื่นมาก็แบบว่าปากดูแบบอิ่มน้ำดีเลย เราเห็นตั้งแต่ตอนตื่นเลยเหรอคะ อะไร เรา นะ เห็นตั้งแต่ตอนตื่นเลยเหรอ อ๋อตอนตื่นก็เห็นตลอดนะครับ สังเกตบ่อยเหรอ สังเกตบ่อยไม่ก็เหมือนที่คำถามว่าชอบส่วนไหนที่สุดก็ผมก็ตอบว่าปากใช่ไหมครับก็สังเก ก็ ต ถ้าบ ปา อก กว่าเวลาเจอหน้าก็มองปากอยู่แล้วครับก็เลยไม่เห็นตลอด ใช่ อย่าเลิกนั่งสิถ้าเลิกนั่งพี่ก็จะมีพิรุธตามนะ ผมรู้แล้วตรงไหน ไม่มี ไม่มีเนาะ ไม่มีแต่บนเวทีเราไม่มีเลย ตั้งแต่บนเวทีเหรอพี่ ใช่ไม่มี รู้ว่า2 คน แล้วเป็นไงวันนี้ได้เจอแฟนเยอะมากเลย เยอะมากๆจริงเพราะว่านี่คือเหมือนอีเวนต์แรกที่เราเพิ่งจบจากเทมโป ใช่หลังซีรีส์ก็อีเวนต์แรก ใช่ ครับ เราก็รู้สึกว่าเราก็คิดถึงแฟนๆมากๆเพราะว่าประชากรเทมโปเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากจบซีรีส์เนี่ยจะมากขึ้นหรือเปล่าเราจะมีคนรักเราเพิ่มไหมก็วันนี้ก็พูดแล้วว่าทุกคนรักเรามากจริง ซึ่งกระแสหลังจากก็ยังดีอยู่นะจากซีรีส์ ใช่ครับผมเพราะว่าก็เหมือนมีกลุ่มคนที่แบบรอซีรีส์จบครบทุกตอนแล้วก็มาดูย้อนหลังทีเดียวอะไรเงี้ยผมใช่จริงๆโบแล้วผมดูซีรีส์ผมก็ชอบทำอย่างนั้นนะเพราะว่าไม่อยากแบบมารอแบบวีค by วีคกับมันทรมานมันค้างคาใจอะไรเงี้ย ๆ ใช่ เพราะเราเห็นใน X อยู่ครับว่าก็คือคนที่ชอบแบบว่าเหมือนที่พีเอสบอกว่าจะชอบดูแบบให้เสร็จก่อนแล้วก็ดูทีเดียวอะไรเงี้ยก็บางคนก็ดูวันเดียวแล้วจบเลยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันแล้วก็มาฟีดแบ็กว่ามันเป็นอย่างนี้นะก็แบบว่าเป็นฟีดแบ็กที่ดีซะส่วนใหญ่ ใช่ถ้าดูเรื่องจนจบเลยแนะนำให้นอนก่อนแล้วค่อยมาเขียนรีแคปครับใช่เพราะว่ามันอาจจะนานเกินไป เพราะว่าแบบมันมีหลายเรื่องราวไงมันแบบมีหลายเส้นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยเวลาแบบมันใช้เวลาในการรีแคป อย่าง SCS ลงขอบคุณ ครับ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ขอบคุณน้องด้วยที่น้องเข้ามาในชีวิตเป็นยังไงบ้างหลายคนต้องรู้ใช่ไหมพี่จะถามอะไร รู้เลยเออ ตอบเลยไหมล่ะ บอกว่าระหว่างถ่ายทำมันมีร้องไห้กันด้วยทั้งสองคน ใช่ กดดันยังไงบ้างกับตรงนั้นโมเมนต์นั้น ก็จริงๆเหมือนเวลาออกกองด้วยบรรยากาศต่างๆ ด้วยวันออกกองเช้าตื่นตี 4ตี 5แล้วแบบต้องแบบถ่ายวันหนึ่งแบบ20 ซีนอะไรเงี้ยมันก็จะมีซีนที่ยากของแต่ละวันแล้ววันไหนที่มันเป็นซีนที่มันอีโมเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องพรีแพร์เยอะแล้วก็พออยู่หน้าซีนอ่ะเหมือนแบบเราเวิร์กช็อปมาดีแล้วอ่ะแต่ว่าพออยู่หน้าซีนเนี้ยบางทีแบบฟีลลิ่งมันไม่มาหรือว่าเราเล่นได้ไม่เท่าเหมือนแบบที่เราคาดไว้หรือแบบมันยังมีจุดที่มันยังแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องแบบว่าตึงกันแบบว่าแบบเครียดนิดนึงเพราะว่าเราอยากให้ผลงานมันออกมาดีครับผมใช่แต่ว่าซีนร้องไห้ของเราก็ออกมาโอเคหมายถึงว่าเหมือนแบบก็ผ่านผลไปได้ด้วยดีแบบซีนบอกเลิกอะไรเงี้ยเราถ่ายนานมาก3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ก็เหมือนแบบเราคอนเนคกันด้วยการกอดกัน อย่าง เพ พอ ราะ มั ว่า นตึงสายการมันมีวิธียังไงที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายเราให้มันผ่านกับอุปสรรคนั้นไม่ได้ ก็จริงๆเราใช้ทิปที่แบบว่าใช้ตลอดก็คือการดีพอครับก็คือเหมือนเราคือบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการดีพอเนี่ยเป็นการที่เราใช้แค่ครั้งเดียวเราจบแล้วคือแบบการทลายกำแพงแล้วเราจะแบบว่าเบรกดาวต่างๆใช่ ใช่แต่จริงๆแล้วกำแพงที่เรามีเป็นกำแพงเมืองจีน ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดีฟทอล์กกันหลายรอบ
20 รอบกำแพงก็ยังเหลืออีกแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมใช่ ใครปีนบ่อยสุด เรา ใครใครสูงกว่ากัน ก็แพ้แค่สูง แข่งกันสูง ผมว่าจริงๆแข่งกันสูงครับ เพราะว่าถ้าพูดตามตรงแล้วก็คือเราดีพอกันเยอะมากจริงๆ เพราะว่าคือเหมือนพอเรามีปัญหานี้ปุ๊บปัญหาใหม่เกิดแล้วก็ต้องคุยปัญหานี้ต่อ แล้วบางทีปัญหาเก่าก็กลับมา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะวิธีการแก้ปัญหายังไง ก็จบในการดีพอตลอดครับแล้วก็หลังจากการดีพอก็เป็นเรียกว่าเป็นทริคที่ดีมากเพราะว่าหลังจากจบก็เสร็จเลย ใช่ ใช่ ก็ก่อนจะมาเป็นวิลเลียมเอสในวันนี้ แต่จริงๆเราสนิทกันมากเลยนะทำไมมันต้องดีพอตลอดเวลา คือจริงๆอ่ะเราไม่เคยมีปัญหากันเลยถ้าเราไปเที่ยวด้วยกันหมายถึงว่า ไม่ต้องแบกภาระอะไรอย่างนี้หรอ ใช่หมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานด้วยกันหรือไม่ได้มีอะไรแบบสตอรี่ที่มันแบบนอกเหนือจากเขาเรียกว่าพาร์ทการทำงานอ่ะเราก็จะแบบแฮปปี้อ่ะเราไปคาเฟ่เราไปถ่ายรูปเราแบบทุกอย่างมันแฮปปี้หมดเลยอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นพาร์ทการทำงานมันมีหลายเรื่องที่เราต้องมานั่งนั่งเคลียร์กันอะไรเงี้ยใช่ ใครถ้าสมมติถ้ากับวินเลียมดีพอเราจะสังเกตไหมเขามีอาการแบบไหน จริงๆก็ต่างคนต่างสังเกตครับผมเพราะว่าจริงๆเขาจะเก็บเยอะใช่แต่ว่าผมเป็นฟิลแบบว่าเก็บบ้างปล่อยบ้างเพราะว่าแบบบางทีเก็บมาแล้วนานๆแล้วไม่ไหวก็ปล่อยใช่ ปล่อยหรือระเบิด ปล่อยเฉยๆครับผม ปล่อย ยังเล่มจะสังเกตพี่เอ็นว่าแบบถ้าจังหวะ มีท้องแล้ว คือแบบมีเขา ๆ จะเป็นอาการแบบไหน เป็นการแบบคือด้วยความที่เราอยู่กับเขาบ่อย แบบปกติแล้วที่เขาจะใช้ชีวิตปกติเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบคือเขาจะเป็นคนดีด้าประมาณนึงครับเวลาแบบเขาไม่มีอะไรในหัวเขาก็พูดนี่นั่นนู่นเนี่ยพูดเยอะเหมือนกัน แต่ว่าพอมาถึงจุดที่แบบว่าเงียบๆแปลกๆแล้วก็จะแต่จริงๆผมจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยรู้ว่าต้นตอเนี่ยคืออะไรอะไรเงี้ยจะเป็นคนซื่อๆนิดนึงอะไรเงี้ย ซื่อ แสดงว่าเอสก็ต้องชี้นำน้องแนะนำน้องไหมว่าพี่กำลังเป็นอะไร อะไรนะครับ มีแนะนำน้องไหมว่าพี่กำลังอยู่โมเมนต์นี้ คือบางทีเราบอกเราคิดว่าเขาน่าจะรู้เองแล้ว แต่ว่าก็ไม่รู้ บางทีไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าหลังๆมันก็ดีขึ้นเรื่อย ใช่ ๆแต่ว่าการจัดสังเกตก็คือ PS ก็จะแปลกไปครับแต่ว่าจะเงียบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ ถ้าถามวินเลียมรู้ไหมว่าตอนนี้รู้เปอร์เซ็นต์พี่เอสกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่รู้ใจเขา ถ้าที่ รู้ถ้าตอบแบบว่าแบบฟิล95%แล้วกัน แล้วถ้าตอบแบบว่าในใจเลย 100 ยอมรับไหม อะไร ยอ นะ มรับไหมว่าร้อยไหมหรือว่าจะเกทับตะกลับ ไม่ผมว่าอาจจะประมาณ 70 กูว่าแล้ว อุ้ย กูว่าแล้ว ทำไมเหรอพี่เอ็นรู้สึกว่าเขารู้เราแค่70อ่ะ ไม่เพราะว่าน้องเป็นคนที่ awareness แคบ แคบใช่รู้ตัว รู้ ใช่เป็นคนที่ awareness แคบใช่ครับคือเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะแบบเห็นแค่ตรงนั้นแล้วก็ทำแบบนั้นอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนที่คือมันเป็นข้อดีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่แหละที่เราคิดหลายตลบใช่แล้วเราเป็นคนที่ระมัดระวังเวลาทำอะไรอะไรเงี้ยใช่ครับผมแต่ว่าผมมารู้วิลเลียมอะผมรู้100นะผมกล้าพูด อาทิ จริง เช่ มาก น จริงมาก รู้อะไรเขาบ้าง อะไรนะครับ ลองพูดคำถามรู้อะไรเขาบ้างลองพูดมาแต่เผื่อเขาบอกไม่รู้ ก็รู้อะไรเขาบ้างเหรอ ไม่หมายถึงว่า สถานการณ์เหรอที่พวกพี่ไม่รู้อ่ะ มีวันหนึงแบบทำงานเสร็จอะไรเงี้ยหลายเรื่องนะถ้าผมรู้แล้วพี่ไม่รู้อ่ะ สักเรื่องหนึ่งเอามาเอส ยกมาเลย เอามา จริงไม่ก็แบบวันนั้นทำงานเสร็จใช่ไหมแล้วก็แบบเจอกันพี่หรือแบบบายบายอะไรเงี้ยก็จะเป็นมวลที่แบบไม่ปกติอ่ะคือผมรู้ละว่าอันเนี้ยไม่ปกติแล้วก็ยังไม่พูดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโทรพอแยกกันปุ๊บโทรหาไม่รับไลน์ไม่ตอบอะไรเงี้ยไปหาเลย เราเป็นคนจริง รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหน จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าที่ จริ เขา ง พูด อันนี้จริง แล้วเราเป็นอะไรไม่ก็เป็นเรื่องแบบซีเรียสนะตอนนั้นใช่ก็แบบว่าแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้บอกใครว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยใช่แล้วอยู่ดีแบบว่าคือผมมาอยู่นั่งอยู่ใช่ป่ะอารมณ์แบบว่าคือรถเขาอะผ่านมาโอ้โหรู้ได้ไงวะว่าแบบมาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยใช่ เห็นแค่รถเลยเหรอ เห็นรถเลย แต่ว่าทำเป็นไม่สนใจตอนนั้นเมินอยู่ วิลเลียมงอยากไหมเหรอครับไม่ยาก เพราะว่าผมว่าเขาน่าจะแพ้ผม ที่มั่นใจ ก็ คนไทยไปเรื่องนั้นให้ได้นะ ก็จริงๆมันก็จะมีจุดที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเราไม่เหมาะ ไม่เหมาะกันหรือเปล่า ใช่คือรู้สึกว่าแบบเราก็เห็นคือทุกอย่างเราเห็นหมดแหละแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆหรือว่าเราเป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราออกมาน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเราก็คิดหลายตลบแต่ละตลบว่าจริงๆถ้าสมมติว่าปัญหาเนี้ยไม่มีเราอ่ะ
ก็น่าจะดีหมายถึงว่ามันก็คงไม่เกิดอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าโอเค หรือว่าแยกไหมอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเคมี ใช่ใช่คืออันเนี้ยคือเราคุยกันอะในพาร์ทของความที่ว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยากแยกกันนะ ในพาร์ทการทำงานอะคือตอนนี้ทุกอย่างมันแฮปปี้หมดเลยคือถ้าเป็นเราแค่2 คนหมายถึงว่าแบบคือทุกอย่างมันแบบอุ้ยแฮปปี้แต่พอเหมือนเรื่องคอนดิชันอะไรต่างๆนานามันทำให้เหมือนมีปัญหาเยอะ ซึ่งบางอย่างเราก็รู้สึกว่าไม่มีทั้งมีเหตุผลแล้วก็ไม่สมเหตุสมผล ซึ่งผมก็รู้สึกว่า คือผมไม่ชอบมีปัญหาซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็โอเคไปไม่ล่ะหรืออย่างเงี้ยแต่พอการที่เหมือนแบบเราอะเก็บไว้กับตัวเองเยอะมาก แล้วพอเราก็แบบเศร้านู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนแบบพอมาเคลียร์ใจกันด้วยความที่ว่ามันต้องดีทอล์กกันนั่นแหละแล้วพอเราเริ่มพูดอะมันก็เป็นฟีลแบบทุกอย่างมันเริ่มจริงจังขึ้นเพราะว่าน้องก็ไม่อยากให้แยก ผมก็ไม่อยากแยกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำไมมันต้องแยกล่ะอะไรเงี้ยมันก็เป็นประมาณนั้นเล ตอน ย นั้นวิลเลียมพอพี่เขาพูดว่าแยกกันไหมอ่ะ เราเยียวยายังไงบ้างกับความรู้สึกนี้ของพี่เขา คือเยียวยายังไง คือผมคิดอยู่แล้วว่าต่อให้เขาไล่ผมก็ไม่ไปเลย ไม่ผมไม่ได้ไล่นะ ไม่ต่อให้ไล่ ต่อให้ไล่ต่อให้ไล่ ต่อได้ ใช่แบบต่อให้จะแบบว่าไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยคือเราก็จะหาแบบว่าหาทางให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าปัญหาที่มีอยู่ตอนเนี้ยตั้งแต่เราเริ่มโปรเจกต์ไอ้เทมโปเนี่ยเราไม่เคยมีปัญหากันเลยไม่เคยทะเลาะกัน ซึ่งมันเกิดมาจากมวลนอกเฉยๆอะไรเงี้ยซึ่งเราต้องมาคุยกันครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ make sense ที่เราจะต้องมาแยกกันเลยก็เลยบอกเราจะไม่ให้ไปไหนอะไรเงี้ยใช่อยู่ด้วยกัน จริงๆผมว่าท็อปิกมันค่อนข้างซีเรียสนะจริงๆถ้ามูดมันจะซีเรียสเกินไปไหม พี่ถามแล้วตรงไหนว่ารู้สึกว่ามันถึงช่วงเวลาไหนรู้สึกว่าเราก็ไปด้วยกันได้เคมีมันได้ถ้าในภาษาซีรีส์อ่ะ คือผมสำหรับผมเลยนะ ด้วยความที่ว่าตอนแรกเราไม่ได้ดีทอกันเยอะ เราไม่ได้เข้าใจกันอะไรขนาดนั้น แต่พอเราคุยกันเยอะ ก็ผมถึงพูดว่าบนเวทีว่าขอบคุณอุปสรรคพิมพ์ไปใน X ว่าขอบคุณอุปสรรคที่เข้ามาที่ทำให้เราเข้าใจและรักกันมากขึ้น คือถ้าไม่มีอุปสรรคอะเราคงไม่ได้มาคุยกัน แล้วก็คงไม่ได้เข้าใจกันเยอะขนาดนี้ แล้วผมก็คงไม่ได้อยู่ต่อ แต่ว่าพอเหมือนผมรู้แล้วว่าโอเค purpose ของวิลเลียมคืออะไรทำไมเขาถึงไม่อยากให้เราไปอะไรอย่างเงี้ยคือ there's so much going on behind the scene and you all don't know อ่ะก็แต่เพราะฉะนั้นอ่ะคืออะไรนะ ไม่ต่อ หลังซีน เพราะฉะนั้นอ่ะการที่เราอยู่กันทุกวันเนี้ยเราอ่ะสบายใจกันสุดๆแล้วเราเข้าใจกันมากๆแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะผมถึงบอกว่าไม่ไปไหนแล้ว เพราะว่ารู้แล้วว่าแบบเนี้ยมันดีที่สุดแล้ว แต่ระหว่างซีรีส์ออนเราก็ตัวติดกันมากเลยไม่ไปไหนกันเลยอยู่ด้วยกัน2 คน จริงๆก็ จริง ก็จริงก็จริง ก็จริงแต่ว่าในช่วงซีรีส์ออนไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาเลย ก็เรายังดีทอล์กอยู่เหมือนเดิมครับแต่ว่าเหมือนแบบคือถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเวลาแบบเราไปแบบทริปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าสมมติว่าเดี๋ยวจะไปนี่นะไปคาเฟ่นะถ่ายคอนเทนต์นี่นะปุ๊บพอเขาที่พักปุ๊บสักประมาณ4-5 ทุ่มดีทอล์กอะไรเงี้ยซีมีเซคชันนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า ใช่ใช่ มันจะมีเป็นคิวตารางงานเพราะเขาเป็นคนแบบค่อนข้างละเอียดเรื่องนี้เขาจะเป็นคนที่แพลนมาก่อน ถ้าเขาไม่แพลนอะเฮดอ่ะเขาจะแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ ไม่แล้วถ้าก่อนนอนแล้วมันนอนหลับเหรอถ้ามันทอล์กหนักกันขนาดนั้น ไม่ส่วนใหญ่เราจะจบดีครับ ใช่จบดี เราจะจบคือถ้าไม่ดีเราจะไม่จบ เราจะคุยกันไปเรื่อย เช้า ๆ ใช่ เราคุยกันนานมากเวลาเรารีทอล์คครั้งหนึงเราคุยกันนานเพราะว่ามันก็หลายเรื่อง ใช่ก็เสียน้ำตาเป็นแกลลอนนะตอนเนี้ยอันนี้ เดี๋ยวใครเสียน้ำตาเยอะสุดตั้งแต่ที่แบบพี่เอจริงเหรอ เสียน้ำตาเยอะสุด จริงเหรอ ไม่น่าเชื่อ เพราะโดยปกติคือถ้าจากที่สังเกตไม่จะเป็นผู้นะ จริงๆตอนแรกเขาไม่ร้องไห้เลย เออ แล้วเหมือนแบบหลังๆมาคือเหมือนพอผมปลดล็อกเยอะเขาก็เลยปลดล็อกด้วยอะไรเงี้ยเราก็ได้เห็นน้ำตาเขาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต่อให้เราแบบอะไรยังไงแค่ไหนนะถ้าเราเห็นเขาร้องไห้อะก็ไม่ได้อ่ะห้ามร้อง แสดงว่าวันนี้ก็ถ้าสมมติเกิดวันไหนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะรู้สึกแบบเหงาๆใช่ไหม ก็นิดนึงก็เพราะว่ามันจำมาที่ไม่มีกันไม่ได้แล้วไง เข้าเพลงเหรอ ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มี ไม่อย่างคู่กันเมื่อกี้ ที่เขาอุตส่าห์พูดบนเวทีว่าแบบ เฮ้ยอย่างเพลงที่เธอร้องอะไรด้วยกันเนื้อหาประโยคไหนที่มันรู้สึกแบบว่า มันคือเราเลย มันคือตัวเรา เมื่อกี้พี่เอพูดบอกว่าเพลงนี้มันเป็นที่เรา เพลงมันใช่เลยอะไรเงี้ยได้แล้วอะไรเงี้ย ก็จริงๆจำไม่ได้แล้วว่าวันที่ไม่มีกันมันเป็นยังไง อันดับข้อแรกใช่เพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าวันที่อยู่โดยที่ไม่มีน้องอ่ะเป็นยังไง แล้วก็จากนี้ไปคู่กันอะไรเงี้ย
มันก็เป็นฟิลนั้นอะไรเงี้ยใช่เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงครับ แล้วหลังจากนี้เราจะได้เห็นคุณก่อน พี่เรียมก่อนแล้วพี่เรียมช เอ อบ อ วันไหน จริงๆผมชอบทำให้ขอเดิมๆนั่นพ่อเก่าๆมัน เป็นไงเนาะ ฉันเนี่ย อ๋อ ทำไม่ขอเดิมๆนั้นเพ อ๋อ ราะเก่าๆก็เพราะเธอเองอะไรเงี้ยก็ผมเอามารีเลทกับเพลงระหว่างทางแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่รู้จักพี่จะผมก็เล่นเพลงระหว่างทางเหมือนกัน ซึ่งก็เล่นกีตาร์ปกติอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมีความหมายอะไรมากขนาดนั้น แต่ว่าพอรู้สึกว่าพอได้เอามาร้องครั้งนี้แล้วเล่นกีตาร์เลยรู้สึกว่าช่วงซีรีส์เลยครับนั่นแหละก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงเพลงมันถึงเพราะกว่าเดิมได้ไงอะไรเงี้ยทำไมถึงแบบทุกเนื้อเพลงเนี่ยมันถึงสื่อแบบไปถึงโพสิทีฟแบบทางเขาหมดเลย ก็ร้องระหว่างทางวันแฟนปาร์ตี้ก็อยู่ดีก็ร้องไห้ คำถามสุดท้ายพี่ถามเลยเวลาเขาร้องไห้วินเลียมปอบเอสยังไง คำถาม อยาก สุ เห็ ด น ท้ายนะคะคำถามสุด อะไร ท้าย เวลาพี่เอสร้องไห้วินเลียมปอบพี่เอสยังไงเวลาเห็นน้ำตาปุ๊บ ผมให้บ่อยด้วยนะ คือแรกๆคือผมจะเป็นคนมาดเยอะจะเป็นคนมาดเยอะมากแบบแรกๆจะแบบว่าเก็บทรงก่อนจะแบบจะมองจะดูก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้ารู้สึกว่าผมอะถ้าปล่อยไปแบบสักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะต้องไปกอดหรือต้องไปแตะตัวเขาหรือว่าต้องทำอะไรสักอย่างต้องไปจับคอจับอะไรเงี้ยต้องจับอะไรเงี้ยไม่งั้นแบบ อยู่แล้ว ใช่อะไรนะครับ เก็บทรงไม่อยู่แล้ว เก็บทรงไม่อยู่แล้วอันนั้นทลายกำแพงเมืองจีนออกกัน โอเคอันสุดท้ายกอดกันค่ะเพราะว่าก่อนที่บอกว่ากอดกันเราก็จะนำสายเขาพูดไง พี่เอจะร้องไห้เหรอ ไม่นะครับไม่ได้ร้องครับ ใช่เมื่อกี้ โอ ฟัง เค อยู่ นะคะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ